สวัสดีครับท่านผู้ชมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาภายหลังสัญญาณ 40 วันมันครบกำหนดและสิ้นสุดลงกดดันปูตินกลายเป็นว่าไม่มีสัญญาณการยุติสงครามใดๆจากปูตินมีแต่แนวทางการขยายสงครามต่อไปการประกาศยกระดับการโจมตีของเซเลนสกี้ต่อแนวลึกหลังฆ่าศึกจึงเพิ่มความหนักหน่วงมากขึ้นท่านผู้ชมเริ่มต้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เช้าวันเสาร์ด้วยสักราชการโจมตีครั้งใหญ่เริ่มต้นที่เช้าวันเสาร์การโจมตีด้วยขีปนาวุธฟลามิงโก้นี่แหละครับต่อศูนย์อวกาศจรวดโปรเกรสนะครับในเมืองซามาร่าของรัสเซียโดยอาจส่งผลกระทบต่อโรงงานหลักโดยเฉพาะห้องปลอดฝุ่นนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นมันสมองของลูกจรวดนะครับส่งนะครับดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนั่นก็คือจรวดโซยุทที่เราได้ยินชื่อกันรู้จักกันดีหนึ่งในเป้าหมายของการโจมตีมันคือการขัดขวางการปล่อยดาวเทียมระบบรัสเซียนี่เลยครับซึ่งรัสเซียถูกเรียกว่าสตาร์ลิงก์ในแบบของรัสเซียสถานที่แห่งนี้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการปรับปรุงและดำเนินการของยานล่อนจรวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับจรวดซีรีส์โซยุท2นี่เลยครับมันถูกใช้สำหรับการนำดาวเทียมกลุ่มรัสเซ็ตขึ้นสู่วงโคจรซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาในการขนดาวเทียมขึ้นนี่เลยครับหลายรอบกว่าที่โครงการสตาร์ลิงก์ของรัสเซียจะดำเนินการได้แต่ดูเหมือนเหตุการณ์เมื่อวานมันอาจทำให้ปฏิบัติการในการส่งสตาร์ลิงก์แบบฉบับของรัสเซียมันอาจจะต้องล่าช้าออกไปการโจมตีที่ประสบความสำเร็จในการใช้ขีปนาวุธล่อนฟลามิงโก้2ใน5ลูกในเช้าวันเสาร์ตามติดมาด้วยเหตุการณ์เช้าวันอาทิตย์ท่านผู้ชมครับมีรายงานโดรนยูเครนกว่า800ลำนี่เลยครับไม่ได้ไปถล่มค่ายทหารท่านผู้ชมครับแต่มันไปถล่มตะกร้าสินค้าของคนรัสเซียทั้งประเทศยูเครนเปลี่ยนเป้าจากโรงกลั่นฐานทัพคลังน้ำมันมาโจมตีคลังสินค้าของไวเบอรี่หรือว่าอเมซอนดินแดนหมีขาวเจ้าตลาดออนไลน์อันดับหนึ่งของรัสเซียฝูงโดนถล่มจนไฟเผาวอดสินค้ามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในพริบตาจุดที่กระทบหนักก็คือมันแตะชีวิตประจำวันของคนรัสเซียโดยตรงสงครามที่เคยอยู่ในจอทีวีตอนนี้มันมาถึงประตูบ้านในรูปของพัสดุที่จัดส่งล่าช้านี่เลยครับการโจมตีชุดใหญ่มันเริ่มต้นตั้งแต่18กรกฎาคม1เดือนผ่านไปท่านผู้ชมครับคลังสินค้าวอดวายไปแล้ว12แห่งจากที่มี30แห่งเคียบยืนยันว่าไม่ได้เลือกเป้าหมายแบบสุ่มโดยกล่าวว่าไวเบอรี่นี่เลยครับลักลอบส่งชิ้นส่วนโดรนป้อนกองทัพรัสเซียปฏิบัติการนี้มันจึงเล่นงานทั้งกระเป๋าเงินและขวัญกำลังใจของคนทั้งประเทศในคราวเดียวกันการโจมตีคลังสินค้ายักษ์ของไวเบอรี่ในโคลิโดโนนี่นะครับพึ่งเผาเงินไป1ล้านล้านรูเบิล12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่เลยครับ 2% ของรายได้ที่คาดการทั้งหมดของรัสเซียในปี 2025 ทั้งหมดเกิดขึ้นในเดือนเดียวท่านผู้ชมครับและจำนวนเงินนี้เนี่ยนะครับมันมากพอสำหรับการผลิตโดรนซาเอ็ดได้ถึง 170,000 ลำทั้งหมดสูญหายไปในเปลวควันท่านผู้ชมครับไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นี่เลยครับมันจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่21ปูตินเคยสัญญานะครับว่าจะไม่มีไฟไหม้นะครับจะมีไฟไหม้เฉพาะในยูเครนเท่านั้นสงครามจะไม่กระทบต่อประชาชนชาวรัสเซียขนาดที่กว้างใหญ่ของประเทศและระบบป้องกันหนาแน่นนี่เลยครับรับประกันว่าจะไม่มีอะไรลุกล้ำประเทศรัสเซียได้และตอนนี้ท่านผู้ชมครับเปลวไฟมันมาเคาะประตูบ้านถึงกรุงมอสโกและทั่วประเทศแล้วท่านผู้ชมครับความน่าสนใจของเหตุการณ์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากหายนะของไวเบอรี่แล้วนะครับการกลับมาของ FP5 Flamingo นี่แหละครับมันกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนมากกว่ายูเครนกำลังเปลี่ยนขีปนาวุธล่อนฟลามิงโกที่ผลิตเองภายในประเทศจากอาวุธโจมตีระยะไกลที่หาได้ยากนี่เลยครับให้กลายเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการวางเป้าหมายที่กรุงมอสโกอย่างไม่ต้องอ้อมค้อมอีกต่อไปยูเครนได้เพิ่มการใช้ขีปนาวุธล่อนฟลามิงโกในการผลิตในประเทศนี่เลยครับโจมตีเป้าหมายในรัสเซียอย่างมากในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา
โดยอัตราการโจมตีเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่านะครับในช่วงเวลา6เดือนที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าสกัดกั้นขีปนาวุธฟลามิงโกอย่างน้อย57ลูกนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเมื่อเทียบกันแล้วนะครับมอสโกรายงานว่าสกัดกั้นได้31ลูกระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมรายงานระบุนะครับว่าอัตราการยิงสกัดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาภายหลังรัสเซียเริ่มใช้ A50 นี่เลยครับ AWACS ตากลางอากาศช่วยในการสกัดกั้นทางการรัสเซียอ้างว่ายิงสกัดขีปนาวุธฟลามิงโกได้อย่างน้อย25ลูกในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ความสำเร็จในกลยุทธ์การใช้งานในการโจมตีด้วย FP5 ฟลามิงโก2ใน5ลูกล่าสุดนี่เลยครับต่อโรงงานอวกาศโปรเคสในซามาร่าเมื่อเช้าวันเสาร์นี่เลยครับและโดรน FP1 ก็โจมตีคลังสินค้าไวเบอรี่ของนะครับชานเมืองกรุงมอสโกเช้าวันอาทิตย์มันกำลังทำให้เส้นทางการโจมตีกรุงมอสโกด้วยโดรนและขีปนาวุธตระกูล FP นี่เลยครับมันเริ่มเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับสำหรับไฟพอยต์ได้ออกแบบและผลิตหนึ่งในขีปนาวุธล่อนทางไกลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่พัฒนาโดยยูเครนในช่วงสงคราม FP5 ฟลามิงโกคือขีปนาวุธล่อนขนาดใหญ่ที่ยิงจากพื้นดินได้รับการใช้งานอย่างประสบความสำเร็จแล้วอย่างต่อเนื่องเป้าหมายหลายแห่งลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยระยะทำการ 3,000 กิโลเมตรและหัวลบอาจจะหนักถึง 1,150 กิโลกรัมฟลามิงโกนี่เลยครับมอบความสามารถในการโจมตีด้านลึกด้วยอาวุธพื้นฐานที่ทรงพลังให้กับยูเครนแม้จะมีขนาดใหญ่โตพอๆกับเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กนี่เลยครับแต่การบินต่ำนี่เลยครับมันทำให้การตรวจจับจากเรดาร์ธรรมดามันทำได้ยากจนรัสเซียต้องเข็น A50 ซึ่งมีอยู่น้อยนิดเพียง4ลำเลยครับขึ้นบินสกัดกั้นซึ่งไม่ใช่ข่าวดีสำหรับรัสเซียเพราะว่าการสูญเสียเครื่องบิน A50 นี่เลยครับที่มีอยู่เหลือเพียง4ลำมันเหมือนดวงตาบนฟ้าที่มันจะหายไปเพราะว่ามันไม่สามารถผลิตใหม่ทดแทนได้มันเป็นเครื่องบินที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตการขึ้นบินของ A50 พร้อมๆกัน4ลำนี่เลยครับมันทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างมากในการที่จะหาสิ่งมาทดแทนถ้าเผื่อมันสูญเสียไปซึ่งเป็นเครื่องบินที่สร้างนะครับ42ลำตั้งแต่ในสมัยสหภาพโซเวียตการใช้งานการถูกทำลายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันเหลืออยู่เพียง4ลำแต่ FP5 ฟลามิงโกอาจเป็นเป้าหลอกสำหรับรัสเซียท่านผู้ชมครับอาวุธที่แท้จริงถ้าเผื่อจะมีการโจมตีกรุงมอสโกนี่เลยครับมันอาจจะไม่ใช่ FP5 ฟลามิงโกก็เป็นไปได้แต่มันอาจจะกลายเป็น FP9 แทนท่านผู้ชมครับการโจมตีกรุงมอสโกยูเครนอาจใช้กลยุทธ์ของรัสเซียในการโจมตีกรุงเคียฟนี่เลยครับด้วยการโจมตีแบบผสมผสานซึ่งอาจจะเริ่มต้นด้วยโดรนราคาถูกนะครับตามด้วย F นะครับโดรนตระกูลเอลิยูติหรือ FP1 ด้วยจำนวนโดรนที่มากถึง800ลำเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันอาทิตย์นี่แหละครับอาจจะตามมาด้วยการใช้ FP5 ฟลามิงโกเพื่อให้รัสเซียใช้ A50 ขึ้นสกัดและเผาผลาญระบบป้องกันและอาจตบท้ายด้วยการใช้งาน FP9 นี่เลยครับท่านผู้ชมครับความสำคัญของ FP9 ของมันก็คือมันเป็นขีปนาวุธแบบทิ้งตัวบอลลิสติกมิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงมากถึง 6.4 มัคซึ่งความเร็วของมันนี่แหละครับพอๆกับขีปนาวุธคินซานหรือไม่ก็เซอร์คอนซึ่งดูเหมือนเซอร์คอนนี่แหละครับกลายเป็นอาวุธที่รัสเซียใช้ในการโจมตีกรุงเคียฟตลอดเวลาในช่วงเวลาปัจจุบันการที่เซอร์คอนมีความเร็วสูงไม่สามารถสกัดกั้นได้ถ้าเผื่อขาดลูกจรวดแพทริออตนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นหายนะสำหรับกรุงเคียฟในปัจจุบันการมาของ FP9 ความเร็ว 6.4 มัคนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นคู่ต่อกรสำคัญสำหรับขีปนาวุธเซอร์คอนของรัสเซียท่านผู้ชมครับยูเครนกำลังสร้างขีปนาวุธที่เล็งตรงไปยังกรุงมอสโกและกำลังจะเปิดตัวในฤดูร้อนซึ่งก็คือช่วงเวลานี้ท่านผู้ชมครับบริษัทกลาโหมยูเครนไฟพอยต์ระบุนะครับว่า FP9 รุ่นใหม่ของพวกเขานั้นใกล้พร้อมแล้วและนักออกแบบหลักไม่ได้ระบุว่าตัวแรกที่จะทดสอบยิงนั้นจะไปเป้าหมายไปที่ใดแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเป้าหมายกรุงมอสโกนี่เลยครับมันจึงใกล้เคียงที่สุดสำหรับการใช้งาน FP9 เพราะจะเป็นการใช้งานทดสอบจริงในสนามรบ
จริงเหมือนที่รัสเซียเคยใช้ยูเครนนี่เลยครับทดสอบในการใช้ขีปนาวุธนะครับมันคือขีปนาวุธต้นแบบบอลลิสติกผลิตในประเทศระยะทำการ800กิโลเมตรซึ่งก็คือคุณสมบัติของ FP9 ซึ่งไกลพอที่จะให้มอสโกและแม้แต่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่เลยครับบ้านเกิดของปูตินอยู่ในรัศมีการโจมตีด้วยความเร็วมากถึง 6.4 มัคหรือว่า 2,200 เมตรต่อวินาทีนี่เลยครับและหัวลบ800กิโลกรัมมันจะตกลงมาอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมครับมันถูกสร้างมาเพื่อเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้อมเมืองหลวงซึ่งโดรนและขีปนาวุธล่อนของยูเครนไม่สามารถทะลุทะลวงได้ในปัจจุบันท่านผู้ชมครับถ้าเผื่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งผู้บริหารไฟพอยต์สัญญาว่าการใช้งานจริงมันจะเริ่มต้นในฤดูใบไม้ร่วงต่อฤดูร้อนนี้ซึ่งมันก็คือตอนนี้เนี่ยครับตามที่สัญญาไว้ระยะการโจมตี800กิโลเมตรสร้างขึ้นมาเพื่อโจมตีกรุงมอสโกและดินแดนลึกของรัสเซียนี่จริงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธมันคือยูเครนที่ก้าวเข้าสู่ระดับยุทธศาสตร์โดยขีดความสามารถของขีปนาวุธนำวิถีซึ่งเป็นสิ่งที่มอสโกและปูตินไม่เคยคาดคิดมาก่อน FP9 คือคำตอบของความน่าสะพรึงกลัวจากขีปนาวุธพัฒนา2 ปีท่านผู้ชมครับมันกำลังทำลายข้อความคุณไม่อาจเอื้อมถึงได้อีกต่อไปเป้าหมายกรุงมอสโกมันจึงไม่ใช่สิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นในการใช้งาน FP9 ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ